มันเริ่มมาแล้วครับมันแดงมาแล้วครับเพื่อนๆซูมให้ดูใกล้ๆเลยครับมาเป็นก้อนแล้วมาคือมาครับเพื่อนๆโอ้โหดูดิแสงมาก่อนเสียงนะครับคืนนี้น่าจะหนักน่าดูเลยเพื่อนขณะนี้เวลา1:20 นาทีครับโดยประมาณมาลูกเบลเลอร์เลยครับที่นี่อำเภอลีจังหวัดลำพูนครับผมมันมาแล้วครับแดงมาเลยเพื่อนๆขอให้เพื่อนๆดูแลสุขภาพกันด้วยครับ